ตอนยังไงไปได้ครับ1 2 3ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกับหมูตนเขาทำมากินครับมาซอยจุวันนี้ซอยจุได้เนี่ยสดๆงามๆแล้วงามๆเลยสดๆมันจะเคียงมันกับแจวขมครับลองก่อนนี่เลยก่อนตับเหนือพันตับนี่ตอนยังไงไปได้ครับ1 2 3ตับหวานยำกึดๆเลยตอนยังไงครับบรรยากาศดีครับจักเสียงไก่จักเสียงยังเต็มอยู่มาพี่น้องกินกันครับตอนนี้ไงตัวเนี่ยพลอยครับโอ้เสียงไก่เสียงยังมาครับมาเสียงไก่คันดีอะแก้วอุดวเลย
อืมลงไปเนาะเนื้อสดปวดเจียวนี่ครับไปเจ้าหัก